สวัสดีจ้ะพี่น้องมากินตำเกาเหลาทะเลมาเด้อมีกุ้งหอยปูหมึกเอาขี้ออกมาหมดเปล่าเอาเส้นดำมันออกมาหมดกับกระปุนนุ่มๆเหมือนเดิมหมึกแม่ใครคือกระเจ้าจ้ะบอกก็จะบ่ตื่นข่อยกับบวงไหมอยู่ที่หลังว่าเห็นว่ากระไดมาสดน้ำบีบเนื้อเบิ่งผู้เนื้อมันออกมาปลาหมึกกับปันหอยลวกเราได้จัดแต่ว่ากุ้งกับปันปูสดมันก็แซ่บใส่ซอมตันดงนังแยนคือเก่าแล้วก็แซ่บ
เสียงสวมไหมพี่น้องซ้ำมาเลิศครับหวานบ่แม่นหวานแบบขนมที่หวานแบบทะเลตัวน้อยๆกับไข่เต็มท้องนี่ปลาหมึกกันนะกินเพื่อเด้อน้องคือเก่าละได้จะกินเพื่อละจ้ะห่วยไม่หยังหาม้อยยี่บ่ไหลบ่มักกินเครือเทศจ้ะแต่น้อยๆก็บ่มักดอกใหญ่ขึ้นมาแล้วมักกินมะเขือเทศคือว่าเขากิน แต่น้อยจนเบื่อแต่สมัยตะกี้ไปรับจ้างหาบมะเขือเทศเพื่อนพี่น้องมะเขือเทศใหญ่เมื่อยมากกับมากัดกินจ้ำเกลือกิน
แถวหนองคายเขาจะปลูกมะเขือเทศหลายๆเนาะพากันเสร็จเอาเด้อน้ำลายผู้ใดเฮียเจอกับปูหล่อนคิดว่าหล่อนจะม้มปากฉันเหรอเมื่อกี้ผัก กินหลายๆผักบุ้งจะได้ตาหวานๆพี่น้องค่อยไปเอาขี้กุ้งออกก็พี่น้องค่อยดึงปกติแล้วค่อยดึงหัวแล้วไม่ทีดึงออกเลยไม่กินแขวเขาบ่มีมือนี้เพิ่มวิตามินต่าง
กินไปรดมันนะขี่กุ้งเส้นดำๆมันนี่มั้ยได้ขี่งัวขี่ควายเขายังกินดอก เพียมันนะเขายังกินดอกแซ่บนัวเหมือนเดิมพะยะค่ะตบปากกันนี้ก่อนเด็กๆห้ามร่อนกันแบบนะคะตบบักแลดิดเมื่อกี้นี่พี่น้องมันติดไหลลงคอดีเด็กน้อยนะให้แต่ผู้เฒ่าเฮ็ดได้จ้ะเด้อไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกทับสกายทุกกำลังใจได้จ้ะเด้อคลิปนี้ไว้แค่นี้แค่ พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย